เราต้องรอน้ำนะคะ ถ้ารอน้ำไหลมันก็จะเห็นเป็นบรรยากาศน้ำตกนะคะเสียดายเนาะน่าจะตกแรงกว่านี้นิดนึงจะได้มีน้ำไหลเจอไหม่เอ่ยนี่จุดตาพนมจุดแต่หินเป็นสีนี้นี่ก็จะมีปูสีนี้ด้วยเนาะ